จะเป็นเที่ยวนี้นะครับเป็นตัวพิเศษนะครับบ้านศิลปินอาร์ติสเฮาส์ 투어보트를 탔습니다. When we get at the คลองบางหลวง we can get on to walk in front the row house contact in 여기 가이드 아저씨가 그렇게 가이드 아줌마가 인사를 하는데 when you get at the artist house 가이드 they 아저씨가 뒤에 used to 탔어요. see show Ramayana story 와 이쁘다. trumpet they show about 1 hour after finish show 오른쪽에 네, 보이시는 거는 현지 주민들이 살고 있는 수상가옥이라고 합니다. คือแม้ทางก็จะเป็นบ้านศิลปินนะครับ 여기는 뭐 관광지로 เราจะ 꾸며놓은 ไป 게 아니라 ที่คลองบางหลวงนะครับเมื่อถึงที่นั่นเราจะจอดเรือที่วัดหัวสวรรค์แล้วก็ให้ท่านได้เดินชมบรรยากาศบ้านเรือนสมัยรัชกาลที่ 5นะครับเป็นห้องแถวแบบช้าโบราณนะครับจะมีเข้าของเครื่องใช้ต่างที่ยังจำหน่ายอยู่แล้วก็เป็นจุดตัวเดียวอาศัยมาตั้งแต่ดั้งเดิมนะครับเมื่อถึงบ้านศิลปินนะครับท่านก็สามารถเลือกที่นั่งชมการแสดงนี้จะเริ่มประมาณบ่าย 2นะครับแล้วก็เริ่มการจบการแสดงประมาณบ่าย 3เรากลับมาลงเรือจะเป็นเรื่องอะไรนั้นนะครับเดี๋ยววันนี้ก็ไปดูกันที่บ้านศิลปินเส้นทางที่เราเดินทางนี้ก็จะมีหลายวัดนะครับที่เราไปวัดแรกที่บาทนี้ด้านขวาวัดช่างเหล็กตรงนี้มา30 ปีที่แล้วเป็นตลาดน้ำแห่งแรกของกทมThis area is a part between third-party market Bangkok and the Bogor, Karingan, about 30 years ago. วัดที่2ด้านขวานี่คือวัดเรไรใกล้ๆกับโบนองเรไรวัดเรไร 불이 좀 튀네요. ลองสังเกตสถาปัตยกรรมของพระโบสถก็จะเป็นศิลปะสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายคือจะสร้างเอาเสาหารเราไว้ด้านนอกหน้าบันนั้นเป็นปูนปั้นประดับกระเบื้องเป็นปูนสร้างสมัยรัชกาลที่ 3โดยสภาพพื้นที่นะครับเขตตลิ่งชันเป็นเมืองชายแดนของกทมภูมิประเทศไทยครอบคลุมพื้นที่ประมาณ 2.8 ตารางกิโลเมตรเป็นของสีเหลืองนี้ให้ตัวข้าวโพดตั้งอย่างเป็นไม้สักสร้างราวสมัยรัชกาลที่ 5หรือว่าแผลเดินทางมาถึงทาง3 แยกนาไรจำกันนาไรบางพรมแนวก็จะไปวัดแก้ววัดเงินวัดทองไปออก 근데 물 위에 이렇게 지어도 썩나? แม่น้ำท่าจีนครชัยศรีมาอาเยเลสที่เขาทำมายังเคยนี่ก็ลำพูขึ้นคู่กับต้นไทรในสมัยกบริอัมจุมาลิกก็จะมีปีห้อยมาก่อนเป็นเต้นไปหมดเดี๋ยวนี้หาดูไม่ได้แล้วถ้าท่านเข้ามาในพื้นที่ตรงกันว่าพื้นที่เรานั้นมีสภาพบรรยากาศเป็นสวนแบบดั้งเดิมวิถีชีวิตของชาวชุมชนว่าถึงจะอยู่เพราะต้องใช้ความเป็นการเมืองนี่นะครับใครดูลงมาทำงานการโพสแอนโตเรียบายบอส That is the way have about 176 now content look like at the west and so at the Bible ข้อที่มีการสำรวจนะครับกลุ่มออกไปพื้นที่ฝั่งตะวันตกมีทั้งหมด126 คลองนะครับคลองเดียวเลยน้ำมอดาวเซเวตตลอดเครื่องฟ้า7 ปี And that's been long as a Silo Panau village, Silo Panau style. 8 more than 150 years ประกับใจรุ่นสิ่งที่เหลือคู่กับทองรักษาอยู่ในธรรมชาติที่จะสภาพบ้านเมืองไทยต้องใช้ไหนถ้าเมืองไทยต้องใช้ก็เป็นสาวตามที่รับรู้ภาคกลางเรามีอายุเก่าแก่ประมาณ100 ถึง 150 กว่าปีมานี้ก็มีลักษณะเด่นอยู่แล้วประการแรกหลังคาจะเป็นสามเหลี่ยมหน้าตัวต้นโผล่ที่ชายยื่นมาเป็นไม้ป่าต้นใหญ่เป็นไม้ต้นเรียกว่าป่าไม้ตะกดและช่างในสมัยโบราณเราปัจจุบันช่างจะไม่ใช้ตะปูตอกเลยจะใช้เป็นไม้ตะแกรงผสมเป็นตอกตอกบ้านเข้าไปเพราะอะไรใช้ดินปูนอามิตาวิธีนอกเป็นการเอาไปแหล่งครับอาจจะรู้วิเคราะห์การแหล่งซิมบอลให้อุดรนอน
ด้านขวานี่เป็นบ้านสวยงามศิลปะลูกผสมระหว่างภาคเหนือกับภาคกลางสวัสดีครับเป็นบ้านสวยริมคลองมองแล้วก็น่าอยู่แต่เป็นบ้านคนอื่นไม่ใช่บ้านผมร้านบ้านใครจึงก็น้องกระต่ายที่เป็นบ้านใครเรียนเดียวไม้เป็นไม้หนึ่งเราก็ปั้นลงบ้านอะไรบ้านอัพแทนแต่เอาที่เป็นบ้านไทยภาคกลางโบราณนะครับสไตล์อเจ้าอายุ100 กว่าปีร้านมือส่วนนี้เป็นบ้านตรงบาลิลาเป็นบ้านไม้ช่องไม้ของพ่อเจ้ามาสร้างก็บอกให้เช่ามา2 ปียังไม่มีใครมาเช่าแต่อย่างไรก็นำจำคนติดต่อได้นอนคืนนั้นไม่ต้องกลัวเหงาก็จะมีเพื่อนมาเยี่ยมโดยตลอดสวัสดีครับด้านซ้ายเราเดินทางมาถึงชุมชนคนละทุ่งซอยบุกป่าสวรรค์ได้รับแฟนเพลงไว้ทดเทศสุพรรณสายอย่างนั้นใดจะซื้อก็หลาเดี๋ยวขากลับมาว่าให้ซื้อไปทานที่บ้านพอตาซื้อไปตอนนี้ท่านไปกินหมดกลางทางคนที่บ้านอาจจะไม่ได้กิน 여기는 배를 몰고 다니시면서 เป็น 이렇게 สลามไทยที่เติร์ดเล่นคำแบบที่สับที่อยู่ได้After the command area, there was an house. We call it an visitor. ที่เป็นศาลาเล็กๆก็มีบันไดมีชายน้ำนี่ก็เป็นศาลาในกระจกแต่บ้านมีไว้ดีนักการเมืองใจOn your left, modern dog security guard อันนี้เป็นยามเฝ้าบ้านอันนี้แต่งตัวหล่อที่ลากโซ่ไม่ใช่ดุตัวหายนะครับเรามาในช่วงนี้เห็นช้างวางเปรียบเทียบระหว่างยุคเก่ายุคใหม่เป็นผสานกันแม้จะเป็นบ้านเช่นเดียวหลังเล็กๆแต่ตอนนี้อากาศเย็นสบายตลอดทั้งปีเหมือนการตกลงมาจราจรอยู่ตรงไหน 방어인 패널하고 นาเวลาอยู่บางกอกใหญ่แนว 패널하고 ก็ 연결되는 บางกอกใหญ่หรือชาวบ้านเรียกว่าคลองบางหลวง 문화로 이렇게 연결돼 있다고 นะครับซึ่ง 설명을 เป็นชื่อคลองที่เรียกตามวิถีชีวิตความเป็นอยู่นะครับของชุมชนในย่านถิ่นนี้นะครับเดิมนั้นเรียกว่าคลองบางท่าหลวงนะครับเพราะว่าในช่วงสมัยรัชกาลที่ 5 นั้นจะมีข้าพระราชบริพารนะครับซึ่งเป็นไปดับหน้าที่อยู่ในพระบรมราชวังนะครับก็มีสิทธินักอยู่ในฝั่งตอนนี้เป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็จะเดินทางไปทำงานเพื่อรวมราชวังแต่เนื่องจากการเดินทางโดยทางเรือนะครับบางทีช่วงเข้าเรือเขาความเร็วนะครับก็ได้ยินคำต้อนจากคำท้ายก็เลยกลายมาเป็นคลองบางหลวงแต่ทางราชการในเรื่องนี้ว่าคลองบางกอกใหญ่แล้วก็วันนี้ถ้ามีโอกาสได้มาสัมผัสบรรยากาศในร้านกระดิ่งในวันนี้ก็ผ่านมาตั้งแต่กรุงศรีอยุธยากรุงธนบุรีและคณะโซนตึกในสมัยสมเด็จพระนารายณ์กรุงศรีอยุธยาครับกรุงธนบุรีหมายถึงว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวครับเจ้าพระยาเมืองแล้วก็ถึงในสมัยสมเด็จพระนารายณ์ราชเจ้าที่มีความเป็นการศึกษาปราชญานาประเทศหรือว่าเป็นท่านแม่เจ้าของศึกษาเราข้ามข้อความฝันได้แล้วก็ต้องการข้าวจุดเป็นทะเลและต้องเหมือนปัจจุบันได้แก่ข้าวไม่ใช่เดียวก็ต้องไม่ใช่สุดที่เงินของเรือปัจจุบันนั่นเองภายหลังจากที่เราเสียกรุงศรีอยุธยาที่ของเรามากในปี2310ในสมัยเจ้าชัดแล้วเจ้าดาบที่เป็นตัวนี้ก็เป็นเจ้าดาบเพียงเรื่องเดียวที่ปกครองเมืองนี้โดยที่ท่านจะยังต้องเป็นจากเสียงของให้หรือไม่ได้รอบด้านหลังจากนั้นก็ได้สาธารณรัฐราชอาณาจักรที่แต่เราเป็นผู้นำการโดยพระเดชพระเจ้าว่าเป็นพระราชาที่เป็น5 ปีเท่านั้นนะครับหลังจากรัชกาลที่ 1ได้ตามการพิเศษวันที่ 6 เมษายน 2525นะครับนาทีก็ได้มาเป็น
ในอดีตนะครับแล้วเราจะมาถึงใต้ตลาดคลองบางหลวง Nowเราเนี่ยเดอะบางหลวงfloating market we will stop on your right side and after that you turn left to walk in front the row house when to get at the Artin house you can find the seat and prepare to see the show so time around 2 p.m. and finish 3 o'clock when show finish come back here and parking นะครับเดี๋ยวเราจอดเรือด้านขวาที่วัดขวาสว่างนะครับจากนั้นท่านเดินเลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรงไปเราจะตามหน้าหน้าริมคลองแล้วไปถึงบ้านศิลปินท่านก็ไปสามารถไปหาที่นั่งแล้วก็ชมการแสดงนะครับแล้วก็ชมการแสดงที่นั่นนะครับแล้วก็การแสดงประมาณ1 ชั่วโมงนะครับแล้วก็บ่าย3 โมงนะครับกลับมาเจอที่เรือที่นี่นะครับใครที่กลับกับเราบอกเรานิดนึงแล้วก็จำเลขที่นั่งของท่านด้วยนะครับอยู่ด้านขวา Remember your seat on your number your seat on your right side ตกลงเดี๋ยว3 โมงเจอที่นะครับ3 o'clock come back to 3 o'clock come back to this year prepare to get on to see the puppet show at Artin House เดี๋ยวเตรียมขึ้นเรือไปชมบ้านศิลปินนะครับแล้วก็ระหว่างทางก็สามารถซื้อขนมปังเลี้ยงปลาได้เลยครับแล้วก็ไปชมการแสดงนะครับ 여기서 내리나 봐요. Come back here, please. Somebody go back by taxi เป็นไงครับการแสดงบทละครเล็กชนะขับนายของเราก็ถือว่าเป็นการแสดงที่หาชมได้ยากนะครับในปัจจุบันแล้วก็ที่นี่บ้านศิลปินก็พยายามรับไว้เป็นประวัติศาสตร์ How was this show? I think that you enjoyed this show and now it's difficult to find this show because no money to start it. Next one day you go back at the Richard Floating Market จากนี้ไปเราจะนำท่านย้อนเส้นทางเดิมนะครับเข้าสู่บันเทิงตลาดน้ำตลิ่งชันนะครับแล้วก็ได้ชมบรรยากาศช่วงยามบ่ายวันนี้
ย้อนเดินทางมาถึงทางแยกนะครับเลี้ยวขวาก็คลองมอนออกไปน้ำเจ้าพระยา Turn right to exit เจ้าพระยา River opposite วัดโพหัวเรือช่วยดูนิดนึงนะครับซ้ายขวาคลองว่างทางสะดวกไหมครับถ้าสะดวกว่างยกมือเลยนะครับโอเค thank you นี่เราเข้าสู่คลองจำปานะครับเป็นคลองเรียกตามประเพณีเก่าแก่ดั้งเดิม2เมืองสตรีแล้วก็เป็นปัจจุบันก็200 กว่าปีจะมีทุ่งนา2ข้ามเดือน12หลังซอยกระทงเดี๋ยวจะผ่านร้านข้าวหลามนะครับปีท่านใดจะซื้อข้าวหลามไม่ได้ไหมครับถ้าซื้อยกมือนะครับถ้าไม่ซื้อเราเอาโอเคใจจะซื้อข้าวหลามตามหมดเลยยังเป็นข้าวหลามชุมชนคนลูกทุ่งซอยบุปผาสวัสดิ์แม่สมมาเจ้าเก่าขายมาหลาย10 ปีแล้วนะครับจะมีข้าวเหนียวขาวตัวดำข้าวเหนียวดำตัวดำ3 กระบอกร้อยเป็นเจ้าหลานเจ้าเก่าและเป็นเจ้าที่เราที่สุดเพราะว่ามีอยู่เจ้าเดียว
าษต้องขอไปนั้นนี้ด้วย Now we come enteringครับการแสดงบทละครเล็กคณะคำนายของเราก็ถือว่าเป็นการแสดงที่หาชมได้ยากนะครับในปัจจุบันแล้วก็ที่นี่บ้านศิลปินก็พยายามทำร่างให้เป็นประวัติศาสตร์ How was the show? I think I enjoyed the show. And now it's difficult to try to see the show because you know what is to study. Next one, then you go back at the Rinjan for the market. จากนี้ไปเราจะนำท่านย้อนเส้นทางเดิมนะครับเข้าสู่บริเวณตลาดน้ำตลิ่งชันนะครับแล้วก็ได้ชมบรรยากาศช่วงยามบ่ายวันนี้แดดร้อนนะครับเลยอาจจะเป็นอุปสรรคนะครับในการท่องเที่ยว
Staat daar mooi te volgen. 추월한다.เราเดินทางมาเป็นทางแยกนะครับเลี้ยวขวาก็คลองมอนของแม่น้ำเจ้าพระยาเดินซ้ายดูเอ็กซิสเจ้าพระยาในเวอร์เอาประสิทธิ์วัดโพหัวแรช่วยดูนิดนึงนะครับซ้ายขวาออกว่างทางสะดวกไหมครับถ้าสะดวกว่างยกมือเลยนะครับโอเค thank you นี่เราเข้าสู่คลองจำปานะครับซึ่งเป็นชื่อคลองเรียกตามประเพณีเก่าแก่ดั้งเดิมของบางคนตรีแล้วก็ไปอยู่มาถึงปัจจุบันก็200 กว่าปีจะมีทุกแรม2 ค่ำเดือน 12 หลังลอยกระทงเดี๋ยวจะผ่านร้านข้าวหลามนะครับที่ท่านใดจะซื้อข้าวหลามไปทานนะครับถ้าซื้อยกมือนะครับถ้าไม่ซื้อเราโอเคท่านสนใจจะซื้อข้าวหลามไม่ทราบหมดเลยยังเป็นข้าวหลามชุมชนคนลูกทุ่งซอยบุปผาสวรรค์แม่สำอางเจ้าเก่าขายมาหลายสิบปีแล้วนะครับจะมีข้าวเหนียวขาวตัวดำข้าวเหนียวดำตัวดำ3 กระบอก100เป็นข้าวหลามเจ้าเก่าและเป็นเจ้าที่อร่อยที่สุดเพราะว่ามีอยู่เจ้าเดียวmoment apa adalah saya dijual sekilai boleh mampu mungkin komponen new warna saya Bang Luang we can get on to walk in front the row house contact in Ranking Rama the fifth side when you get at the artist house take you to see show Ramayana story and puppet the show about 1 hour after finish show then you come back andจุดหมายปลายทางก็จะเป็นบ้านศิลปินนะครับเราจะไปที่คลองบางหลวงนะครับเมื่อถึงที่นั่นเราจะจอดเรือที่วัดหลวงสวรรค์นะครับให้ท่านได้เดินชมบรรยากาศบ้านเรือนสมัยรัชกาลที่5นะครับเป็นห้องแถวการค้าโบราณนะครับจะมีข้าวของเครื่องใช้ต่างที่ยังจำหน่ายอยู่
แล้วก็เป็นชุมชนอยู่อาศัยมาตั้งแต่ดั้งเดิมนะครับเมื่อถึงบ้านศิลปินนะครับท่านก็สามารถเลือกที่นั่งชมการแสดงนี้จะเริ่มประมาณบ่ายสองนะครับแล้วก็เริ่มจากจบการแสดงประมาณบ่ายสามเราขับมาลงเรือจะเป็นเรื่องอะไรนั้นนะครับเดี๋ยววันนี้ก็ไปดูกันที่บ้านศิลปินเส้นทางที่เราเดินทางนี้ก็จะมีหลายวัดนะครับที่ลำปางวัดแรกที่บ้านนี้ด้านขวาวัดช่างเหล็กตรงนี้เมื่อ30 ปีที่แล้วเป็นตลาดน้ำแห่งแรกของกทมThis area in the past been third floating market in Bangkok and the rest of the Parishan about 20 years ago. วัดที่สองด้านขวานี่คือวัดเวไรเส้นเจริญนอนเวไรวัดเวไรลองสังเกตสถาปัตยกรรมของพระโบสถ์ก็จะเป็นศิลปะสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายคือจะสร้างเอาเสาหาตะลงคาวไว้ด้านนอกหน้าบันนั้นเป็นปูนปั้นประดับกระเบื้องเป็นปูนสร้างสมัยรัชกาลที่ 3โดยสภาพพื้นที่